นิทานเรื่องดอกดาวเรืองกับหนูน้อยผมหยิกขี้โมโหณหน้าศาลพระภูมิเฮ้ยเจ้าดาวเรืองทำไมเจ้าถึงสวยเช่นนี้เพราะข้ามีมนุษย์ที่คอยให้น้ำให้อาหารแก่ข้าไงเจ้าหนูน้อยผมหยิกขี้โมโหนี่เจ้าหลอกข้าเหรอข้าไม่ได้ด่าเจ้าสักหน่อยข้าแค่พูดตามนิสัยของเจ้าเองหน่อยเจ้าดาวเรืองอะไรคะมาว่าข้าแบบนี้ข้าจะสอนเจ้าให้เม็ดต้นว้ายอ้าวได้น้อยเจ้าถอนดอกของข้าไปหมดเลยแบบนี้ข้าจะฟ้องแม่เจ้าแน่ๆจำไว้เถอะเจ้าหนูน้อยผมหยิกขี้โมโหพูดว่าอะไรคะนี่ปิ่นทำไมลงไปเนี่ยลูกนี่เจ้าถอนดอกดาวเรืองของแม่เลยเหรอแบบนี้เจ้าต้องถูกลงโทษไอ้เจ็บจังเลยพอแล้วพูดว่าอะไรละครสั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรนึกอาทรมีเมตตามีน้ำใจไม่ขี้โมโหสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ